ตี๋ยวน้ำตกจ้า40 บาทเหมือนเดิมจ้าพี่น้องก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้องแซ่บๆจ้ะจะลดหุ่นทีไรแซ่บแซ่บคือกันผู้ใดอันมีวิธีลดน้ำหนักก็บอกให้เด้ออยากลดหุ่นอยู่นี่ว่างหันนี่อันไปตลาดเมื่อกี้นี่แหละไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมานี่โอ้ยวันจ่ายเห็นไก่อยากกินมากเลยตอนนี้ก็บริกินอีหยังแบบรู้ๆเด้อกินแบบนี้แล้วยังไม่ทันมีรายได้อีหยังอันกับ YouTube เฮ็ดงานมื้อละ300เนาะกระเด็นหมดตาหิวแห้งหิวหมองเฮ็ดงานคือเก่าแครบหนูหนาใครก็มากเลยหนูว่าหนูซื้อรถหุ่นกับรถใบยักษ์เทือเนี่ยอยากซื้อรถหุ่นมากแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ใจนะหนูก็พยายามอยู่เปิดพี่น้องกำลังหอนห่วยอร่อยเรื่อยๆกินแซ่บแบบกินอร่อยแบบรัวๆนะคะสนใจกระเด็นมันหล่นตกใจหมดเลยเป็นคนที่ตกใจก็เลยร้องดังไปหน่อยนะคะจับแห้ง
40 บาทเหมือนเดิมครับพี่น้องผู้ใดอ่านมาเบิ่งละครเรื่องอันนี้มั้งนี่มายมนตราเนาะชอบเนาะสนุกดีชอบดูเล่นอ่ะเล่นนี่ดีฟังไฮได้เปลี่ยนอารมณ์ได้หลายบทบาทมากฝ้ายวันนี้ไม่ออกก็เคยเลยเองอ่ะอร่อยรัวๆอยากผอมถ้าพร้อมน้ำสิหน่อยลุงเห็นปะจะอิ่มเลยได้ไงหมดแล้วเสียมาอย่างแห้งแสดงว่าจะอิ่มเลยแหละมีอาการแบบนี้ว่ากินหมดแล้วไปก่อนเด้อบ๊ายบายกดติดตามกด subscribe กดด้วยนะคะบ๊ายบาย